โกะมันก็โลปรามเปินนิ้วมันมือแบกมันก็โลผมมือเปินดามันก็โลปรักมันก็โลผมมือเปินดาดิ้มมันก็โลผมมือพลายจันนี่มันมวยมาเปินนี่พลายตัวบ้องมันก็โลผมมือเนื้อนี่มันท้องมันมืออันนี้คือก็อันนี้มันท้องมันมือเบาะนี่มันท้องปรามเปินเรียกใส่ไว้เยอะนี่เรียกยังห่างเลยมาเมื่อ